มาเบิ่งนางพญาแมวขาวกินอาหารเนาะสีขาวงามแท้งามว่าแต่เกี้ยงดีสบายดีเด้อเบิดทุกคนคลิปนี้กับโบมีอย่างหลายเนาะพามาเบิ่งแมวกินอาหารแมวข้างบ้านของป้าเนาะไปลินบ้านป้าแล้วเห็นแมวมาเพิ่นก็เลยเอาอาหารใส่ถ้วยน้อยให้แล้วเพิ่นก็กินมักหลายมากินอาหารอยู่บ้านป้าสีมันงามเรียบดีแต่บ่ฮู้ว่าชื่อหยังเนาะลืมถามลูกสาวก็มักหลายลิ้นลูกสาวมักแมวกับหมาทาสแมวเนาะแต่อยู่เฮือนเจ้าของบ่ได้เลี้ยงดอกขนน่ะเรียบงามเอาแท้ว่าคุ้นคนคือกับอันเปปิโตสมมุติว่าถ้าแมวเว้าเป็นเนาะคือสิว่าจะกวนหลายเฟืองเอ้ยปล่อยค่อยกินแดนบ่ทั้งกินแล้วก็รูปยกหน้าขึ้นตลอดแล้วจากลิ้นนำลูกค่อยนะเราเห็นเราโดดมาโลดแล้วหมักหลายกวนตลอดเนาะคือสิใจหายเนาะคือสิว่าอะไรจะกวนหลายปล่อยให้กินเด้สิว่าอะไรเนาะกินบ่แซ่บนะสิว่าแหละ It is so hot, I ain't got a fake. I can make the earthquake. It is so hot, I ain't got a fake. I can make the earthquake. It is so hot, I ain't got. Murder, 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 murder. Make it move, make it groove. Make it move, make it loud like I'm spirits. I murder with my lyrics. Make it move, make it groove. It is so hot, I ain't got a fake. I can make the earthquake. It is so hot, I ain't got a fake. I can make. เมื่อยแฮงพามาเบิ่งมีกระโดเนาะแมวตัวนี้พัดดันบ่ลืมคนเนาะแบบเห็นคนละย่านแล่นหนีโลดส่วนน้อยแล้วสิได้เจอได้แบบถ่ายรูปแบบสินอกจากเพิ่นเมื่อยเพิ่นนอนเนาะอันนี้เพิ่นนอนมีเสียงโกนพร้อมเด้อดิ้นหลายเด้ฟังเสียงโกนมาฮอดนี้คลิปนี้ก็ได้ซ้ำนี้เด้อขอบใจเด้อเบิดทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดี